สวัสดีครับผมเป็นซินโดมครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับเล่นเบสนะครับเพลงนางแมวของพี่วงหินเหล็กไฟนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยเย้ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพลงท่อนลายเบสของเพลงนางแมวนะครับของพี่วงหินเหล็กไฟนะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ E minor นะครับซึ่งลายเบสเพลงนี้เนี่ยเขาจะเล่นค่อนข้างแบบว่าเกือบทั้งเพลงเลยก็ว่าได้ครับจะวนๆไปวนมานะฮะเดี๋ยวลองดูกันนะครับประมาณนี้นะครับจะเล่นวนไปวนมาทั้งเพลงครับเดี๋ยวลองดูนะครับตอนแรกเล่นคอร์ดสายเป่าสาย4ครับดี2ที่แล้วก็สาย3ช่องที่7แล้วก็มาสาย4ช่องที่7เหมือนกันสาย3ช่องที่5อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับใหม่นะครับแล้วก็มาสาย4ช่องที่7ช่องที่5ช่องที่7จบประโยคแรกครับเอาใหม่นะครับประโยคที่2ครับไอช่วงแรกเล่นเหมือนเดิมแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเล่นสาย4ช่องที่7สาย3ช่องที่7แล้วก็กลับมาสาย4ช่องที่7อาจจะเป็นนี้นะครับคราวนี้ผมเล่นทั้ง2ท่อนให้ดูใหม่ครับช้าๆนะครับประมาณนี้แล้วกันลองไปเล่นดูครับเอาละนะครับผมก็หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกเล่นเพลงนี้อยู่แล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ